หวานหมู Rent to Rent the Series วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ใจกลางทองหล่อค่ะเป็นบ้านพูลวิลล่าจากซุปเปอร์โฮมนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ริเริ่มโครงการนี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่ทอมมี่สวัสดีครับคุณหวานค่ะสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวให้พี่ทอมมี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยนะคะสวัสดีครับผมทอมมี่นะครับก็ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับก็มีซื้อขายคอนโดแล้วก็ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับชื่อซุปเปอร์โฮมนะครับอยู่ทองหล่อซอย13ครับผมค่ะจุดเริ่มต้นในการมาทำพูลวิลล่าตรงนี้มาจากยังไงคะจุดเริ่มต้นก็เราก็เป็นคนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคุณหวานแล้วก็มีการแบบทำโรงแรมทำบ้านเช่าครับกับญาติเพื่อนๆแล้วก็เห็นโอกาสของบ้านพูลวิลล่าซึ่งเราเคยไปแบบจองพักบ้านพูลวิลล่าแล้วก็รู้สึกมันจองยากมากในกรุงเทพนะมันไม่มีในกรุงเทพครับเมื่อก่อนนั้นก็เหมือนกับว่าเราเริ่มสนใจในธุรกิจนี้แล้วเราก็เริ่มถ้างั้นไปลองพักดูก่อนใช่ไหมคะพี่ทอมมี่ใช่ไปลองพักดูก่อนแล้วปรากฏต้องใช้เวลา 2-3 เดือนแปลว่ามันจะต้องมีดีมานด์บางอย่างถูกไหมในการแบบว่าอยู่อาศัยพวกพูลวิลล่าคือถ้าสำหรับหวานนะคะคือพูลวิลล่าเนี่ยถ้านึกถึงพูลวิลล่าหวานจะนึกถึงในโซนแบบพัทยาหัวหินหรือว่าแบบภูเก็ตที่เขาอยู่ริมทะเลแต่ณตอนนี้คือเป็นพูลวิลล่าใจกลางเมืองถูกต้องใจกลางทองหล่อก็ก่อนหน้านั้นก็คืออยากแบบไปพักผ่อนแต่ว่าไม่อยากเดินทางที่เกียจเดินทางไปภูเก็ตหรือว่าไปพัทยาหัวหินก็เลยชวนเพื่อนแบบหาบ้านพักที่ในกรุงเทพเนี่ยดูเป็นบ้านพูลวิลล่าแต่มันจองยากมากแล้วก็ไม่ค่อยมีในของตลาดค่ะแล้วอะไรทำให้พี่ทอมมี่มาเลือกที่นี่แล้วหาที่นี่มาจากที่ไหนคะตอนเริ่มตอนแรกเนี่ยก็มีตั้งเป้าหมายว่าอยากจะทำบ้านพูลวิลล่าที่ดีที่สุดในกรุงเทพนะครับแล้วก็เลยคิดถึงโลเคชั่นที่มันพรามที่สุดในกรุงเทพก็คิดถึงสุขุมวิทก็มีทองหล่อเอกมัยก็เลยใช้เวลากับเพื่อนๆในทีมเนี่ยนะครับช่วยกันหาก็ใช้เวลาดูอยู่พักใหญ่เลยดูบ้านน่าจะเป็นเกือบ100 หลังเพื่อให้ได้หลังเดียวใช่ดูบ้านเกือบ100 หลังแล้วก็ใช้เวลาดูอยู่ตั้งแต่เริ่มคิดว่าจะทำจนได้ทำเนี่ยเกือบ6 เดือนใช้เวลาหาบ้านครับผมแล้วก็ได้มานี่คุ้มค่ากับการคุ้มค่ากับการรอคอย6 เดือนนั้นมากๆนะคะเพราะว่าคือมันอยู่ใจกลางทองหล่อนะคะเข้ามาปุ๊บก็มีเลี้ยวเข้ามานิดหน่อยนะคะจากนั้นก็เข้ามาตรงนี้คือจะบอกว่าบ้านเป็นหลังใหญ่มากแล้วก็สระว่ายน้ำคือสระว่ายได้จริงคือไม่ใช่แค่บอกว่ามีสระเลยแล้วก็คือบรรยากาศโดยรอบคือดีมากนะคะก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากๆในการหาเจมชิ้นนี้นะคะแล้วสภาพตอนนั้นที่พี่ทอมมี่มาเห็นนะคะสภาพเป็นยังไงคะสภาพตอนแรกที่เข้ามาดูที่บ้านเนี่ยเรื่องทำเลเนี่ยถือว่าทำเลดีมากนะครับก็คืออยู่ซอยทองหล่อ13เข้ามานิดเดียวก็ถึงตัวบ้านแล้วแต่ว่าในตัวบ้านเนี่ยไม่ค่อยสวยคือไม่ดึงดูดไม่ดึงดูดไม่สวยเท่าที่ควรนะครับเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายจุดที่แบบต้องปรับปรุงครับผมตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าคือแต่ก่อนเจ้าของเก่าเขาปล่อยเช่าหรือเปล่าคะใช่แต่ก่อนเขาปล่อยเช่าแบบธรรมดาก็คือมีฝรั่งมาเช่าเป็นอยู่อาศัยแบบเป็นอยู่แบบรายปีอยู่ระยะยาวถูกไหมคะใช่ครับผมแล้วคราวนี้ก็คือถ้าเราเข้ามาเราก็จะปล่อยสภาพนั้นไม่ได้เราก็อาจจะต้องมีการเพิ่ม value เข้าไปหรือว่าทำการรีโนเวทอะไรไปบ้างคือถามพี่ทอมมี่ว่าแล้วพี่ทอมมี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการทำให้มันสภาพออกมาดีแบบนี้จริงๆตอนนั้นเราก็ตั้งบัดเจ็ตแล้วก็ใช้งบประมาณจำกัดนะครับไม่ได้อยากลงทุนเยอะแล้วก็ใช้งบประมาณในการปรับปรุงบ้านเนี่ยประมาณล้านต้นๆไม่เยอะมากครับค่ะแล้วเราเพิ่ม value อะไรลงไปในบ้านหลังนี้บ้างคะเราเพิ่มฟังก์ชันให้ใช้งานได้จริงหลายอย่างเช่นสมมุติตอนแรกเข้ามาปุ๊บก็จะมีพวกแบบที่นี่กี่นอนกี่น้ำนะคะตอนแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยมีอยู่3 ห้องนอน3 ห้องนอนก็คือสภาพธรรมดาก็เป็นแบบ living room เป็นฟังก์ชันธรรมดาเลยใช่ค่ะแล้วพี่ทอมมี่เพิ่ม value เพิ่มฟังก์ชันอะไรลงไปบ้างคะก็มันก็จะมีห้องนอนเล็กอีกห้องนึงที่ปล่อยไว้เป็นห้องเก็บของเนาะแล้วก็ไปตกแต่งห้องนอนเล็กเพิ่มขึ้นมาเป็นห้องนอนที่4เป็นห้องนอนที่4ห้องนอนที่4แล้วก็ฟังก์ชันที่เราคิดว่ามันได้ประโยชน์เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็คือเป็นครอบครัวหรือเป็นหมู่คณะแล้วก็จะมีการใส่โปรเจคเตอร์เข้าไปที่ห้องรับแขกให้สามารถจัดพรีเซนต์งานจัดคุยพรีเซนต์อะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็พอเข้ามานะคะก็เห็นโต๊ะพูลอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยคืออันนี้พี่ทอมมี่ต้องการให้เขา enjoy การใช้ชีวิตในบ้านใช่ไหมคะถูกต้องครับคือบ้านเราเนี่ยก็คือรับนักท่องเที่ยวเนาะแต่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นคือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมให้เขาเล่น
แล้วก็มีการใส่โต๊ะพูลแล้วเขาจะได้มีการเล่นสนุกสนานกันเนาะแล้วก็มีเกมรูมคือมีตู้เก็บสำหรับใส่เกมนะให้เขาเล่นได้นะครับก็คือนอกเหนือจากสระว่ายน้ำเนี่ยขนาด10 กว่าเมตรที่ว่ายได้จริงแล้วก็มีเกมต่างๆสามารถใช้งานได้ครับให้เขาเล่นระหว่างพักอาศัยกับเราใช่ค่ะแล้วคราวนี้คือณตอนนั้นคนที่มาเช่าบ้านเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนประเภทไหนคะตอนครั้งแรกเลยนะครับเมื่อ2 ปีก่อนแล้ว2 ปีก่อนที่เริ่มเนี่ยก่อนที่จะเจอโควิดเนี่ยฐานลูกค้าเราก็จะเป็นต่างชาติประมาณ90%เป็นต่างชาติเกือบทั้งหมดเลยครับผมแล้วตอนนั้นคือจุดที่พีคสุดๆนี้ได้ occupancy เท่าไหร่คะช่วงพีคที่สุดช่วงที่เปิดใหม่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็ฐานลูกค้าต่างชาติเป็นช่วงเดือนธันวาคมเนาะก็31 วันเรามีลูกค้าประมาณ29 วันก็ออกเลทก็ประมาณ90ปลาย98-99%ก็เกือบ100ครับถือว่าเยอะมากแล้วได้ยินมาว่าช่วงปีใหม่คืออัพราคาขึ้นไปอีกก็เลทก็จะอัพเป็นดับเบิลเลทครับเป็น2 เท่าช่วงวีคเอนด์ปีใหม่ก็จะเต็มตลอดช่วงนั้นค่ะแล้วอย่างนี้คือกระแสเงินสดในแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างคะช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับช่วงแรกก็คือเป็นบวกค่อนข้างดีเราคืนทุนหลังจากที่เราลงทุนทุกสิ่งอย่างไปเนี่ยคืนทุนประมาณเดือนที่เท่าไหร่คะตอนแรกที่เราทำแผนไว้เนาะแล้วก็ประมาณการจริงเนี่ยแผนว่าภายในไม่เกินปีแรกเราก็จะคืนเงินลงทุนทั้งหมดแล้วแล้วทำได้จริงนี่คือเร็วกว่านั้นใช่ไหมคะจริงๆก็ตอนครั้งแรกเลยที่เป็นช่วงที่บวกเนี่ยก็คือได้ครับถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะคะแล้วคราวนี้พอโควิดมาตั้งแต่มีนาปีที่แล้วที่นี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะก็เหมือนทุกๆคนนะครับเราก็โดนรับกระแสโควิดไปเต็มๆเหมือนกันแต่ว่าถือว่าโชคดีหน่อยก็คือว่าช่วงที่โรงแรมเขาเริ่มปิดกันน่ะเราก็ยังพอมีลูกค้าหลงเหลืออยู่ก็คือไม่ได้ปิดก็คือมีลูกค้าเข้ามาแต่ว่าจากที่ออกเลทได้เต็มเกือบ100เนี่ย90%เนี่ยก็หายไปประมาณครึ่งโอ้ครับคือเราหายไปเลยครึ่งหนึ่งใช่หายไปเต็มประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสัก50-60%ค่ะใช่ครับแล้วตอนนั้นเราแก้ปัญหายังไงหรือว่าเราใช้วิธีการไหนที่ทำให้เราพยุงเรื่องกระแสเงินสดไปต่อได้อะค่ะโอเคตอนนั้นก็ถือว่าเราก็แบบเหมือนได้เรียนรู้เนาะประสบการณ์ใหม่ที่ทุกคนเจอกันก็คือว่าเฮ้ยโรงแรมส่วนใหญ่เขาปิดเนาะแล้วก็มันมีอานิสงส์ที่เราได้รับมาเหมือนกันก็คือว่าตอนนั้นพอคนกลัวโควิดแล้วเขาอยู่คอนโดกันรอบๆสุขุมวิทแถวทองหล่อเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นข้อดีเป็นจุดแข็งเพราะว่าคนที่เขาแบบไม่อยากอยู่คอนโดก็มาอยู่บ้านแทนเราก็ยังถือว่าได้อานิสงส์ตัวนี้มานะครับช่วงแรกๆครับผมแล้วอย่างตอนแรกคือกลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะเป็นกลุ่มต่างชาติเป็นหลักคราวนี้พอโควิดมาไม่มีต่างชาติเข้ามาแล้วตอนนี้พี่ทอมมี่จัดการยังไงกับกลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาเช่าเราที่นี่มีการเปลี่ยนไปไหมหรือว่ามีการโฟกัสกลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้นคะโอเคก็เรียกว่าเขาเรียกเหมือน reverse engineer ฉีกตำราเก่าทิ้งเลยแล้วก็มานั่งประชุมกับเพื่อนๆทีมงานด้วยกันว่าเฮ้ยมีอะไรเป็นไปได้บ้างมีความเป็นไปได้อะไรบ้างที่เราจะทำได้นะตอนนี้ก็พอประชุมกับเพื่อนแล้วเนี่ยเราก็ได้คุยว่าตอนนี้ต่างชาติเป็นศูนย์ก็คือมีแต่พูดง่ายคือคนไทยเราก็เลยทำการตลาดเจาะกลุ่มคนไทยใหม่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เราได้คือว่ากลุ่มมาฉลองวันเกิดกลุ่มมาฉลองวันเกิดกลุ่มมาจัดงานเลี้ยงหรืออย่างคนที่อยากหาที่เที่ยวแต่ไปต่างประเทศไม่ได้ก็มาเที่ยวบ้านเราแทนที่จะต้องไปต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าเดินทางไม่ปลอดภัยก็เที่ยวอยู่ในกรุงเทพก็มาเที่ยวบ้านเราแล้วก็ล่าสุดก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็มีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยที่เราทำการตลาดออกไปจากทีมงานนะครับก็มีกลุ่มแบบมาขอเซอร์ไพรส์แต่งงานที่บ้านนะเป็นแนวโรแมนติกมาจัดพร็อพจัดดอกไม้จัดอะไรแล้วก็เอาครอบครัวมาเที่ยวแล้วก็ขอแต่งงานกันก็มีไปหลายคู่ละครับผมถือว่าน่าสนใจมากๆนะคะคือเนื่องจากบรรยากาศในบ้านนะคะมันเอื้ออำนวยต้องบอกตรงว่าพอเข้ามาเราก็รู้สึกร่มรื่นเป็นอย่างแรกเลยนะคะแล้วจากนั้นเข้ามาข้างในก็รู้สึกมันโอกโถงมันแบบว่าอยู่แล้วสบายนะคะแล้วก็ถ้าสมมติจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยคือทางพี่ทอมมี่ก็อนุญาตให้แบบเอาพร็อพมาวางมีการจัดตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้ยินมาว่าที่นี่จริงๆแล้วมีนักร้องชื่อดังแล้วกันเนาะมาถ่าย MV ที่นี่ด้วยถูกไหมคะถูกต้องก็มีแรปเปอร์เป็นพระเอกมิวสิกแรปเปอร์ชื่อดังวงหนึ่งนะครับก็มาใช้บ้านเราถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแปลว่าถ้าช่วงปกติคือบ้านเราก็สามารถจัดการฟังก์ชันได้หลากหลายถูกต้องครับแล้วก็สามารถใช้เป็นกิจกรรมต่างๆ
ได้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะแบบนี่มาขอแต่งงาน ครับ มาปาร์ตี้ ครับ มาสัมมนา ถูกต้อง หรือว่าได้ยินว่ามีคนที่แบบเบื่อการอยู่บ้านก็มาพักอาศัยด้วย ถูกต้องใช่ก็จุดแข็งของเราคือบ้านเราเนี่ย มันมีฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะกับคนหลาย ๆ กลุ่ม เช่นกลุ่มที่แบบเฮ้ยอย่างเช่นเป็น private ค่ะ private course เช่นโค้ช private อย่างโค้ชหุ้น หรือโค้ชสัมมนาอะไรต่าง ๆ ที่แบบมีฐานลูกค้ากลุ่มแบบ 20 คนถึงไม่เกิน 50 คนเงี้ย ค่ะ ก็มาใช้บ้าน เพราะว่าเรามีโปรเจคเตอร์แล้วก็มีโต๊ะที่ใหญ่ ค่ะ แล้วก็มีห้องพักเนี่ยเขาก็มาใช้ที่บ้านได้เต็มที่ครับ ค่ะ แล้วถ้าถามถึงปัจจุบันคือโควิดก็มาปีกว่าๆแล้วตอนนี้คือสถานการณ์กลับมาดีขึ้นหรือยังคะกระแสเงินสดกลับมาเป็นบวกหรือยังแล้วก็ ครับ ลูกค้าเริ่มทยอยกลับมาหรือยังคะ ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าช่วงแรกที่โดนโควิดเราก็มีเจ็บตัวกันบ้างเนาะมีเจ็บตัวบ้างกับทุกคน แต่เราอาจจะโชคดีคือ เราทำธุรกิจโดยฐานการแบบใช้เงินสด คือเราไม่ได้มีภาระ เราไม่ได้มีภาระไม่ได้มีแบบว่ากู้ยืมมาที่เราจะต้องมีดอกเบี้ยในการผ่อนใช่ไหมคะ ถูกต้องเราก็ใช้กระแสเงินสดกับทีมหุ้นส่วนทำด้วยกัน แล้วก็พอเราไม่มีภาระเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้เครียดมาก แล้วก็ประกอบกับพอช่วงที่เราทำช่วงนั้นเนี่ยเราก็ออกการตลาดใหม่ๆ ยิงโปรโมชั่นใหม่ๆ แล้วก็ดึงกระแสเงินสดกลับเข้ามาได้บ้างส่วนคือก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าประคองตัวให้อยู่รอดเลี้ยงทีมงานได้นะครับประมาณนั้น ค่ะแล้วถ้าตอนนี้ถือว่ากระแสเงินสดกลับมาเป็นบวกหรือยังคะหรือว่าก็ยังทรงๆอยู่เอาตามจริงเลยก็ยังทรงๆแต่ว่ามีบางเดือนที่เราพยายามกระตุ้นการตลาดให้เป็นบวกนะครับแต่ว่าถามว่าจากแต่ก่อนเต็มที่เนี่ยได้ 90% บวก แต่ตอนนี้ก็คือประมาณ 50% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือถือว่ายังโชคดีกว่าโรงแรมที่เขาปิดไปเลยอะไรเงี้ยเราก็อยู่ง่ายประคองตัวไปเรื่อยๆก่อนใช่ครับค่ะแล้วเมื่อกี้ที่พี่ทอมมี่บอกว่าหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆคืออยากรู้ว่าแล้วเราเอาอะไรไปดึงดูดกลุ่มลูกค้าใหม่ๆพวกเนี้ยเข้ามาพักอาศัยกับเราค่ะโอเคก็อย่างตอนนี้เราทำการตลาดออนไลน์เนาะก็จะมีเน็ตไอดอลมาถ่ายทำที่บ้านเนาะมีกลุ่มมิวสิกวิดีโอแรปเปอร์มาถ่ายทำที่บ้านหรือมีกลุ่มโค้ชที่เขาจัดสัมมนาที่บ้านแล้วเราก็ยิงการตลาดออนไลน์ตัวนี้ก็เป็นการโปรโมทบ้านก็คือทำการตลาดออนไลน์ทุกรูปแบบที่ยิงลูกค้าคนไทยนี่แหละช่วยกันมาเป็นลูกค้าเราใช่ครับค่ะก็เดี๋ยวก่อนจากไปนะคะอยากให้พี่ทอมมี่ฝากอะไรกับนักลงทุนชาวอสังหาหวานหมูนะคะที่สนใจที่จะทำธุรกิจ Rent to Rent หรือว่าสนใจที่จะทำธุรกิจพูลวิลล่านิดหนึ่งค่ะครับก็คิดว่าในทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับถ้าเราลองมองแล้วก็ลองสร้างความเป็นไปได้ใหม่ในตัวเราว่าเรามีจุดแข็งอะไรในการทำธุรกิจเนาะแล้วก็ใช้จุดแข็งนั้นดำเนินชีวิตแล้วก็แก้ปัญหาครับผมก็เอาใจช่วยครับขอบคุณครับค่ะแล้วถ้าเราสนใจที่จะมาพักอยากมาเรียนรู้แบบที่นี่ทำยังไงตกแต่งยังไงแล้วก็อยากจะเอาโมเดลธุรกิจนี้ไปเป็นตัวอย่างจะติดต่อพี่ทอมมี่ได้ยังไงคะก็ถ้ามาใช้บริการที่บ้านซูเปอร์โฮมทองหล่อก็สามารถเข้าไปดูบ้านได้นะครับที่เพจซูเปอร์โฮมแบงคอกใน Facebook นะครับหรือดูจากลิงก์ในเพจอสังหาหวานหมูที่จะขึ้นมาครับผมค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะอสังหาหวานหมูก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Rent to Rent the Series นะคะตอนต่อไปเราจะพาไปที่ไหนจะมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันครับ